ชายคนนี้ได้รับลูกแมวที่น่าสงสารตัวหนึ่งมาเลี้ยงในตอนแรกนั้นลูกแมวตัวนี้ไม่ได้ดูน่ารักเลยมันมีหูปุกปุยที่กางออกด้านข้างแต่หลังจากผ่านไปไม่กี่วันหูของมันก็เริ่มตั้งขึ้นและมันก็เริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆยิ่งเวลาผ่านไปลูกแมวก็ยิ่งสวยขึ้นทำให้ทุกคนที่เห็นนั้นต้องแปลกใจเจ้าของรักลูกแมวตัวนี้มากถ้าเขาไม่เล่นกับมันก็จะงอนแต่เมื่อเขาเล่นด้วยมันก็จะวิ่งไล่ห่างตัวเองอย่างมีความสุขเมื่อลูกแมวตัวนี้โตขึ้นมันทำให้ทุกคนต้องทึ่งกับความสวยงามที่เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์